ใครหลายคนนะคะเชื่อว่าหนังสือเนี่ยกำลังจะตายอนาคตการอ่านเนี่ยจะย้ายไปอยู่หน้าจอกันหมดแต่ว่าในโลกโซเชียลกลับมีปรากฏการณ์หนึ่งที่อาจจะต่อชีวิตการอ่านหนังสือให้รอดต่อไปอีกแต่ปรากฏการณ์นี้ค่ะจะทำให้คนกลับมารักการอ่านจริงๆหรือว่าเป็นเพียงแค่การสร้างคอนเทนต์ให้ตัวเองเนี่ยดูเป็นคนรักการอ่านลองมาดูปรากฏการณ์นี้กันค่ะ BookTok BookTok คืออะไรนะคะ BookTok เนี่ยเป็นประเภทหนึ่งของคอนเทนต์แนะนำหนังสือในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะซึ่งรูปแบบของคอนเทนต์นะคะก็จะมีตั้งแต่การรีวิวหนังสือพาทัวร์มุมหนังสือในบ้านไปจนถึงชาเลนจ์ต่างๆเกี่ยวกับการอ่านหนังสือค่ะเช่นเดือนนี้ปีนี้อ่านกันไปกี่เล่มซึ่งฟังดูก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไรนะคะเพราะว่าคอนเทนต์ลักษณะนี้ค่ะก็จะมีให้เราเห็นอยู่บ่อยๆแต่ว่าความพิเศษของ BookTok นะคะคือว่ามันเนี่ยได้สร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการกลับมาอ่านหนังสืออีกครั้งของคนรุ่นใหม่ค่ะแถมยังสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาลให้กับโลกสิ่งพิมพ์อีกครั้งนะคะรวมถึงการสร้างชุมชนนักอ่านในโลกออนไลน์ค่ะที่แต่ละคนเนี่ยก็จะมาอ่านมาแชร์มาบอกมาเล่าสิ่งที่อ่านรวมถึงสร้างอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ขึ้นมาให้กับวงการนักอ่านเรียกได้ว่ากลายเป็นนักอ่านผู้ทรงอิทธิพลไม่ว่าเขาจะหยิบเล่มไหนมารีวิวหรือแนะนำนะคะก็เรียกได้ว่าขายเกลี้ยงแผงค่ะกระแส BookTok เนี่ยเกิดขึ้นในราวๆปี 2020 และ 2021 นะคะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเดียวกับที่โควิดระบาดระลอกแรกไปทั่วโลกค่ะหลายประเทศเนี่ยก็ล็อกดาวน์เราก็ออกไปไหนกันไม่ได้ใช่ไหมคะช่วงนั้นหลายคนเนี่ยก็เปิดช่องคอนเทนต์ของตัวเองค่ะสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆมากมายแล้วก็หนึ่งในคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมนะคะก็คือคอนเทนต์รีวิวหนังสือค่ะมีบทสัมภาษณ์ BookToker คนหนึ่งนะคะจากเกาะอังกฤษที่ตอนนี้เธอมีผู้ติดตามกว่า100,000 คนค่ะแล้วก็ได้ยอดไลค์รวมกันเนี่ยประมาณ2 ล้านไลค์เธอเล่าว่าช่วงโควิดนะคะเธอมีเวลาว่างมากก็เลยกลับมาอ่านหนังสือเล่มอีกครั้งพออ่านไปเนี่ยก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ลองรีวิวความรู้สึกหลังอ่านลง TikTok ดูบ้างเพราะว่ามันไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแล้วหนังสือเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วพอหลังจากเธอลงคลิปไปแล้วนะคะเธอก็เริ่มเห็นคอนเทนต์ในลักษณะเดียวกันนี้ค่ะบางคนก็รีวิวบางประโยคที่ชอบหรือเล่มที่อยากแนะนำต่อซึ่งครีเอเตอร์หลายๆคนเนี่ยเวลาเขาสร้างคอนเทนต์เนี่ยก็มักจะมีแฮชแท็ก TikTok Reading เพื่อให้คนเนี่ยไปตามดูตามต่อค่ะแล้วก็จะมีเทรนด์ฮิตนะคะอย่าง Books That Made Me Cry เล่มไหนบ้างที่ทำให้ฉันร้องไห้ครีเอเตอร์บางคนเนี่ยเขาก็จะถ่ายคลิปตัวเองร้องไห้ขณะอ่านหนังสือค่ะพร้อมกับสรุปสั้นๆว่าทำไมถึงร้องไห้กับบทนี้ประโยคนี้ของเล่มนั้นๆซึ่งไอ้เทรนด์เนี้ยมันก็กลายเป็นไวรัลให้ครีเอเตอร์หลายๆคนเนี่ยทำตามๆกันนะคะหรือแม้แต่กระทั่งกระแส Books That Changed My Life หนังสือเล่มไหนบ้างที่เปลี่ยนชีวิตฉันมันก็กลายเป็นเทรนด์ใน TikTok อย่างรวดเร็วค่ะซึ่งทุกวันนี้ก็แทบจะเรียกได้ว่ามีหลายเทรนด์กันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเล่มไหนแซ่บอ่านแล้วสนุกพริกกี่เม็ดซึ่งมันก็มีตัวเลขการสำรวจคร่าวๆนะคะว่าในปี 2024 หรือก็ปีที่แล้วเองเนี่ยแหละค่ะเว็บไซต์เก็บผลหลังบ้านยักษ์ใหญ่นะคะอย่าง Social Pilot เนี่ยเขาก็ประมาณการกันว่าไอ้คอนเทนต์ประเภท BookTok หรือการรีวิวหนังสือเนี่ยมีผู้คลิกเข้าชมมากกว่า 112,000 ล้านครั้งซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะคะซึ่งค่าเฉลี่ยของอายุครีเอเตอร์สายอ่านหนังสือนะคะเขาก็สำรวจออกมาว่าส่วนใหญ่เนี่ยอายุจะอยู่ที่ 20-25 ปีค่ะซึ่งก็คือกลุ่ม Gen Z ที่เราเคยดูถูกหรือแซวพวกหล่อนว่าพวกเธอเนี่ยไม่อ่านหนังสือดังนั้นแล้วนะคะถ้าอ้างอิงจากปรากฏการณ์นี้ค่ะกระแสสังคมที่เคยตั้งคำถามกับคนรุ่นใหม่ว่าอ่านหนังสือกันน้อยเหลือเกินอ่านกันแค่ปีละ8 บรรทัดเนี่ยก็อาจจะต้องถอนคำพูดค่ะแถมสมาคมผู้จัดพิมพ์ของประเทศอังกฤษนะคะก็ยังบอกอีกว่า 59% ของผู้อ่านในช่วงอายุ 16-25 ปีเนี่ยบอกว่า BookTok เนี่ยช่วยให้พวกเขามีแพชชั่นหรือแรงบันดาลใจในการค้นหาหนังสือใหม่ๆมาอ่านค่ะแน่นอนนะคะว่า BookTok เนี่ยได้ปลุกกระแสการกลับมาอ่านหนังสือเล่มมากขึ้นอย่างเป็นประวัติการณ์เลยค่ะมีการวิเคราะห์กันว่าชาว BookTok เนี่ยได้สร้างยอดขายอย่างถล่มทลายนับล้านบาทให้กับวงการสิ่งพิมพ์ค่ะลองมาดูที่ตัวอย่างนี้กันนะคะ Barnes & Noble ค่ะร้านหนังสือเจ้าใหญ่ของสหรัฐที่มีสาขามากกว่า600 แห่งในหลายๆรัฐนะคะซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจสิ่งพิมพ์ที่ได้รับประโยชน์จากกระแส BookTok ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางแบรนด์เนี่ยเจอกับขาลงของธุรกิจสิ่งพิมพ์นะคะถึงขั้นที่ว่าในปี 2009 เนี่ยเขาต้องปิดตัวลงไปกว่า150 แห่งค่ะแต่หลังจากการมาของ BookTok นะคะ Barnes & Noble เนี่ยก็กลับทำยอดขายถล่มทลายจนสามารถขยายสาขาเพิ่มอีก60 แห่งใน17 รัฐทีนี้ข้ามมาที่เกาะอังกฤษกันบ้างค่ะ Waterstone นะคะแบรนด์จำหน่ายหนังสือชื่อดังในเกาะอังกฤษค่ะออกมาบอกว่าร้านเขาเองเนี่ยก็มียอดขายเพิ่มขึ้นถึง 13% จากปี 2023 นะคะซึ่งเขาก็ออกมายอมรับว่าเหตุผลหลักๆเนี่ยมาจากอานิสงส์ของ BookTok ค่ะช่วงแรกๆเนี่ยพนักงานขายก็สังเกตว่าลูกค้าหลายคนเนี่ยมักจะมาถามหาหนังสือคล้ายๆกันนะคะพอถามไปถามมาก็เลยรู้กันว่าอ๋อเขาเนี่ยตามมาจากการรีวิวของ TikToker ค่ะพอบ่อยเข้าบางสาขาเนี่ยถึงขั้นที่จะต้องวางหนังสือเฉพาะสำหรับนักอ่านที่ตามมาจาก BookTok ค่ะเช่น BookTok's Best BookTok's Made Me Buy It อ่านเถอะเล่มนี้ฮิตนักอ่านเขาอ่านกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะพลาดได้ยังไงใช่ไหมคะ
ซึ่งหนังสือที่ขายดีในกลุ่มของ BookTok นะคะก็คือหนังสือนิยายประเภทนิยายรักโรแมนติกแฟนตาซีค่ะเล่มที่ฮิตๆก็ได้แก่ A Court of Thorns and Roses ของ Sarah J Maas Force Wing ซีรีส์โรงเรียนมังกรของ Rebecca Yarros ค่ะไปจนถึงนิยายรักต่างๆของ Colleen Hoover อย่างเช่น In the End with Us ที่ว่าด้วยความสัมพันธ์เป็นพิษของคู่รักซึ่งหนังสือต่างๆเหล่านี้นะคะก็มักจะมาจากการรีวิวแล้วก็บอกต่อๆกันผ่านคอนเทนต์ค่ะให้ไปตามต่อที่ร้านบ้างนำกลับมาอ่านแล้วก็รีวิวกันต่อในโลกออนไลน์วนลูปกันไปอย่างนี้ค่ะและความนิยมเหล่านี้เองนะคะก็ทำให้ผู้จัดพิมพ์หลายๆเจ้าเนี่ยใช้คอมมูนิตี้ของ BookTok เป็นช่องทางโปรโมทหนังสือของตนเองค่ะเป็นต้นว่าพวกเขาเนี่ยก็จะส่งหนังสือให้ TikToker เจ้าดังๆติดแฮชแท็กชื่อหนังสือจนกลายเป็นกระแสให้ผู้ชมเนี่ยไปตามมาอ่านกันจนมีคำกล่าวว่า BookTok นี่แหละจะมาช่วยกอบกู้วงการสิ่งพิมพ์ที่กำลังจะตายแล้วก็คนรุ่นใหม่จะต้องกลับมาอ่านหนังสือกันอีกครั้งค่ะแต่จริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าคนรุ่นใหม่กลับมารักการอ่านกันจริงๆหรือว่าในความเป็นจริงแล้วที่เราเห็นกันผ่านหน้าโซเชียลมีเดียนะมันเป็นเพียงแค่การสร้างคอนเทนต์ว่าตนเองเนี่ยเป็นคนคูลเป็นคนรักการอ่านแต่ว่าความจริงแล้วพวกเขาเนี่ยไม่ได้เข้าใจถึงเนื้อหาทองแท้ของวรรณกรรมหรือว่าสิ่งที่อ่านแต่อย่างใดค่ะกระแส BookTok นะคะเริ่มถูกตีกลับโดยกลุ่มนักอ่านอนุรักษ์นิยมหรือว่าสายอะคาเดมิกค่ะที่ตั้งคำถามกับกระแสการอ่านของครีเอเตอร์ออนไลน์ว่านักอ่านเหล่านี้ไม่ได้รักการอ่านจริงๆอย่างที่พวกเขาแสดงให้เห็นแต่ว่ามันเป็นการ pretend reading ค่ะหรือว่าการแสดงว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนรักการอ่านเพื่อสร้างคอนเทนต์หวังยอดวิวเท่านั้นค่ะประเด็นหลักๆที่พวกเขาโจมตีนะคะก็มีอยู่ด้วยกัน2เรื่องค่ะเรื่องแรกที่ถูกโจมตีนะคะคือประเภทหนังสือหรือช่องที่ชาว BookTok เนี่ยมักจะเลือกมาอ่านหรือแนะนำค่ะเพราะว่ากว่าครึ่งของหนังสือที่พวกเขาเลือกเนี่ยมักจะเป็นประเภทโรแมนติกแฟนตาซีโรแมนต์หรือนิยายที่มีเส้นเรื่องเนี่ยเป็นความรักของตัวเอกเป็นพล็อตหลักค่ะมากกว่าจะเป็นวรรณกรรมสะท้อนสังคมหรือว่าหนังสือที่ตั้งคำถามทางปรัชญาและความหมายของชีวิตซึ่งแน่นอนว่าไอ้การเลือกชนิดหนังสือในการอ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องความชอบและรสนิยมส่วนบุคคลใช่ไหมคะแต่การอ่านหนังสือประเภทเดิมซ้ำๆเนี่ยมันก็มีส่วนที่ทำให้วิธีการมองโลกผ่านวรรณกรรมหรือสิ่งที่ผู้อ่านจะได้รับจากการอ่านนั้นนะคะก็อาจจะหดแคบลงเหลือเพียงแค่การอ่านเอาเรื่องรักๆใคร่ๆค่ะทั้งที่เนื้อหาในหนังสือเนี่ยมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นขอยกตัวอย่างนะคะนิยายไตรภาค Folk in the Air ของ Holly Black ค่ะนี่เล่มนี้เป็นเล่มแรกค่ะฉากหน้าเนี่ยเหมือนจะเป็นเรื่องรักโรแมนติกนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองให้ลึกลงไปเนี่ยมันคือเรื่องการเมืองชิงไหวชิงพริบระหว่าง2สิ่งมีชีวิตต่างชนชั้นที่มีสถานะไม่เท่ากันค่ะก็คือมนุษย์และเอลฟ์แล้วก็ยังมีบทวิจารณ์อีกนะคะจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลค่ะที่วิเคราะห์อิทธิพลของกระแส BookTok ต่อการเลือกประเภทหนังสือของนักอ่านค่ะเขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ยคนดูก็จำเป็นที่จะต้องเข้าใจก่อนว่า BookTok เนี่ยมันคือการสร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับการอ่านหนังสือค่ะซึ่งครีเอเตอร์เนี่ยก็จะต้องใส่ความเห็นตัวเองลงไปว่าฉันอ่านอะไรมาฉันรู้สึกยังไงกับมันในแง่ของการสร้างตัวตนเนี่ยครีเอเตอร์เนี่ยจำเป็นจะต้องสร้างเอกลักษณ์ให้คนจดจำค่ะประมาณว่าถ้ามาดูช่องฉันคุณจะได้พบกับหนังสือประเภทไหนสไตล์การเล่าเนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งนานวันเข้าเนี่ยมันก็กลายเป็นการจำกัดประเภทของการอ่านในตัวไปโดยปริยายค่ะมากไปกว่านั้นนะคะอิทธิพลดังกล่าวก็ยังส่งผลต่อนักเขียนหน้าใหม่ค่ะที่เมื่อเห็นว่านิยายประเภทไหนขายดีใช่ไหมคะก็จะหันไปเขียนนิยายแนวนั้นกันหมดทำให้ขาดความหลากหลายทางวรรณกรรมในตลาดค่ะพูดง่ายๆก็คือต่อไปนี้ตลาดหนังสือก็อาจจะมีแต่นิยายรักให้เราอ่านเรื่องที่2นะคะก็คือวิธีการอ่านหนังสือค่ะครีเอเตอร์ BookTok จำนวนมากเนี่ยถูกตั้งคำถามว่าครีเอเตอร์เหล่านี้กำลังสร้างวัฒนธรรมการอ่านที่ไม่ควรจะเป็นให้กับนักอ่านค่ะมีการยกตัวอย่างคอนเทนต์แนะนำวิธีการอ่านนะคะที่เขาบอกว่าอ่านยังไงให้จบเล่มไวๆซึ่งภายในคลิปเนี่ยครีเอเตอร์ก็จะแนะนำวิธีการอ่านแบบซูเปอร์สกิมค่ะอันนี้เรียกเองนะคะเพราะว่าเคล็ดลับการอ่านของเธอเนี่ยคือการอ่านเฉพาะบทสนทนาในเครื่องหมายคำพูดเท่านั้นค่ะโดยไม่จำเป็นจะต้องสนใจเนื้อหาหรือบทบรรยายซึ่งเธอก็บอกว่าพออ่านแบบนี้แล้วเนี่ยทำให้เธอสามารถอ่านหนังสือได้ถึง300 เล่มต่อปีซึ่งหมายความว่าเธอต้องอ่านหนังสือจบวันละ1 เล่มซึ่งแบบโอ้เยอะมากซึ่งแน่นอนว่าการข้ามบทบรรยายและการอ่านเฉพาะคำพูดโต้ตอบกันของตัวละครเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยพลาดอะไรสำคัญหลายๆอย่างไปนะคะเช่นใจความสำคัญที่ผู้เขียนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ผ่านบทสนทนาค่ะการเรียนรู้คลังคำศัพท์เทคนิคกลวิธีในการใช้ภาษาทางวรรณกรรมในการเล่าเรื่องไปจนถึงเนื้อหาทางสังคมวรรณกรรมต่างๆนะคะที่มักจะอยู่ในบทบรรยายแล้วก็เชิงอรรถบทค่ะคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมการอ่านให้มากอ่านให้ไวเนี่ยจึงกลายมาเป็นข้อกังวลสำคัญของชาว BookTok นะคะนั่นเพราะว่าหลายคอนเทนต์ค่ะที่ถูกผลิตเนี่ยมักจะเป็นการโชว์ปริมาณหนังสือที่อ่านได้ในแต่ละปีแต่ละเดือนโชว์ตู้หนังสือจำนวนหนังสือที่สะสมมองว่าดูคูลดูเจ๋งยิ่งมีหนังสือมากนี่ทำให้คุณดูเท่ซึ่งไปมาเนี่ยไอคอนเทนต์ทำนองเนี่ยมันก็ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า book over consumption ค่ะคุณไหมคะกองดองค่ะซื้อมาก่อนเดี๋ยวตกกระแสอ่านหรือเปล่าค่อยว่ากันเพราะเล่มนี้มันต้องมีจ
จะดีจะแย่ยังไงนะคะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ว่าจะเป็น BookTok ครีเอเตอร์สายหนังสือ BookTube Bookstagram ที่โลดแล่นอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยก็ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอันมหาศาลให้กับวงการสิ่งพิมพ์ที่เกือบจะล้มหายตายจากกันไปค่ะส่วนหนังสือที่อ่านก็เป็นเรื่องของรสนิยมและความชอบส่วนบุคคลนะคะเพราะไม่ว่าคุณจะเลือกอ่านหนังสือประเภทไหนการเริ่มต้นอ่านหนังสือเนี่ยล้วนเป็นสิ่งดีงามเสมอค่ะส่วนผู้อ่านจะเก็บเกี่ยวอะไรได้จากหนังสือบ้างจะตรงตามความตั้งใจของผู้เขียนหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และก็มุมมองต่อโลกของนักอ่านอย่างเราๆนะคะซึ่งน่าเสียดายนะคะหากกิจกรรมการอ่านหนังสือเนี่ยจะต้องล้มหายตายจากไปจริงๆแล้วคุณล่ะคะเป็นนักอ่านแบบไหนอ่านอะไรกันและมีวิธีการอ่านยังไงลองเข้ามาแชร์กันได้นะคะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ให้ความเห็นกันมาได้นะคะว่าอยากให้เราไปตามหาเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังอีกสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะขอไปอ่านหนังสือก่อน